จะซื้อไม้นี้เป็นไม้ที่ทรงพลังที่สุดในโลกสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอเสนอคำว่า Potterhead ซึ่งเป็นชื่อเรียกของแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองค่ะบอกเลยนะคะว่าใครเป็น Potterhead ต่อจากนี้ไปห้ามกับพริบตาค่ะเพราะกูจะพาทุกคนไปเที่ยวโลกเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์กันที่ร้านแฮร์รี่พอตเตอร์นิวยอร์กเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเองนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นร้านสุดมหัศจรรย์ที่เขารวบรวมเอาสินค้าแฮร์รี่พอตเตอร์แฟรนไชส์ไว้เยอะที่สุดในโลกค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะทุกคนก็ยังมีพร็อพที่ใช้ในการถ่ายทำหนังแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างรัดเกล้าของเรเวนคลอว์ไม้กวาดนิมบัสของแฮร์รี่พอตเตอร์หน้ากากของเหล่าเจฟอีเตอร์หรือแม้กระทั่งนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่คิดว่าจะมีเลยก็คือหัวสิงโตที่ลูน่าเลิฟกูดใช้เชียร์แข่งควิดดิชนั่นเองค่ะรับรองเลยนะคะว่าใครเป็น Potterhead เนี่ยไปชมปุ๊บจะต้องตื่นตาตื่นใจแน่นอนแต่ตอนนี้มาช่วยลุ้นกันก่อนนะคะทุกคนว่าเราเนี่ยจะหาร้านเจอไหมตามหาร้านแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะตอนแรกก็กลัวว่าจะไม่รู้ว่าอยู่ไหนตอนนี้ไม่ต้องกลัวค่ะดูจากคิวเนี่ยใช่แน่เลยเรื่องลือมากๆเรื่องคิวยาวเป็นชั่วโมงครึ่งค่อนวันมาค่ะมาเข้าคิวกันมันคือร้านขายของหรือมันคือพิพิธภัณฑ์หรือมันคืออะไรมันเป็นทั้งร้านขายของทั้งพิพิธภัณฑ์ทั้งสวนสนุกเล็กๆแล้วก็ยังมีร้านด้วยนะเขาเรียกว่าเป็นบาร์ที่เสิร์ฟบัตเตอร์เบียร์แห่งเดียวในโลกเลยเคยกินบัตเตอร์เบียร์ก็คนที่เป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องกินบัตเตอร์เบียร์มันเป็นเครื่องดื่มที่เขาบอกว่ามีขายที่ออกซฟอร์ดที่เป็นหมู่บ้านVirtual Reality Entrance ด้วยความที่คิวยาวมากใช่เขาเลยให้สแกนตรงนี้เอาค่ะแล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองตัวของคุณ1713มีก่อนหน้าคุณ669ก็สมควรร้านปิด3 ทุ่มตอนนี้6 โมงครึ่งพอรอ600คิวเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวตกใจคิวเล็กน้อยคิวเยอะจริงไหมอะคือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเขาเลยไม่อยากให้ทุกคนมาออกันตรงนี้ก็เลยจะเป็นแบบ virtual queue พอใกล้ถึงมันก็จะเหมือนกับเขาก็จะส่งเมสเสจมาให้เดี๋ยวตอนนี้เราไปนั่งหากาแฟกินก่อนดีกว่าเมื่อกี้เขาส่งมาว่า it's your turn นะคะเข้าได้แล้วต้องเมานิดนึงแล้วค่ะคุณผู้ชมจริงๆที่เขาบอกว่าคนมารอกันอ่ะ600-700 คนอ่ะกูว่าไม่จริงอะค่ะเมื่อกี้3 นาทีที่แล้วกูrefresh ดูใช่ไหมคะว่าเหลือคิวกี่คิวเขาบอกว่าเหลือคิวอยู่650 คนแล้วภายใน3 นาที650 คนนั้นหายไปไหนงงมากเลยเขายกเลิกหรือเปล่ารีบทำเลยครับแต่เอาเป็นว่าจริงๆ Harry Potter เนี่ยเรารอประมาณครึ่งชั่วโมงเนอะแล้วก็ไม่ต้องรอที่นี่ด้วยก็คือไปนั่งกินตรงนี้ก็ได้ค่ะก็ไปนั่งกินน้ำกินกาแฟกันได้แล้วก็ถึงเวลาพอเขาเรียกปุ๊บก็ค่อยเข้ามาค่ะอาจจะเพราะว่าแบบมันไม่ได้ใหม่แล้วเนอะตอนแรกเราเห็นว่าคิวเนี่ยคือยาวม้วนแบบรอบบล็อกเลยค่ะความน่ารักคือแบบเดี๋ยวใกล้ถึงคิวเธอแล้วนะรีบมายังไม่ทัน1 นาทีแล้วถึงคิวเธอแล้วไม่เสร็จมาแบบงงจะบอกว่าเคยต่อคิวแบบนี้แหละทุกครั้งที่หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ออกเวลาเขาออกตอนนั้นที่เรียนอยู่ที่อังกฤษอยู่โรงเรียนประจำอย่างเงี้ยจะต้องออกมารอคิวที่ร้านหนังสือ Waterstone แต่เช้าเพื่อมาเป็นแบบว่าคนแรกพอได้มาปุ๊บรีบอ่านไม่ยอมนอนอย่างเงี้ย2 วัน 2 คืนกลางคืนปกติโรงเรียนประจำเขาต้องปิดไฟอย่างเงี้ยก็ต้องมีไฟฉายแอบอ่านHow's it going? I'm not sure which one. This one. I just need that number. You guys are so prepared. I like it. 1713. All right, you guys are all set. Enjoy. Thank you. เฮ้ยเข้ามาข้างในได้แล้ว Oops. Thank you. มาแล้วในที่สุดนี่ไฮไลท์
ของเขาเลยจะเป็นนกฟีนิกซ์ค่ะ ชื่อฟ็อกซ์เป็นนกของดัมเบิลดอร์ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนแค่ก้าวแรกเนี่ยก็รู้สึกถึงกลิ่นอายเวทมนต์กันแล้ว เพราะที่นี่เขาไม่ได้มาขายของเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขาออกแบบร้านมาให้คนรักแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ ได้รับประสบการณ์แบบ immersive experience เหมือนกับเราเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์จริงๆเลยเขาจะมีการแบ่งเป็นโซนต่างๆเยอะมากค่ะโซนแรกเนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวของฮอกวอตส์โรงเรียนสำหรับพ่อมดแม่มดผ่านเครื่องแต่งกายแล้วก็อัซเซสซอรีซึ่งทุกชิ้นเลยนะคะทุกคนประทับตราของแต่ละบ้านไว้ใครชอบบ้านไหนอยากอยู่บ้านไหนก็ไปสนับสนุนสินค้าบ้านนั้นได้เลยค่ะเข้ามาปุ๊บคือตามหลักของโรงเรียนประจำอังกฤษอะค่ะถ้าเป็นโรงเรียนเก่าอย่างที่โรงเรียนกุเรียนอะเขาจะมีบ้านอยู่4บ้านก็จะมีสีอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือHufflepuff Hufflepuff ค่ะแชงนี่ไม่ใช่ช้างนะเป็นชื่อของตัวละครผู้หญิงค่ะเคยเป็นกิ๊กกับแฮร์รี่พอตเตอร์คิดดิชสวยอ่ะพูดผิด Ravenclaw Ravenclaw เป็นสีน้ำเงิน Raven มันเหมือนเป็นนก อีกา แต่มันเป็น Tower of London น่ะที่อังกฤษจะมีนก Raven จะใหญ่กว่ากานี่เขาบอกว่าบ้านนี้จะเป็นบ้านคนฉลาดทำไมอ่ะผู้ก่อตั้งบ้านทั้ง4บ้านนะคะไม่เหมือนกันอันนี้ค่ะคือแต่ละบ้านเขาจะมีของไม่เหมือนกันอันนี้คือเหมือนกับมงกุฎรัดเกล้าของบ้านนี้เป็นของล้ำค่าของบ้านนี้ทำให้ฉลาดมากเพราะว่าผู้ก่อตั้งบ้านนี้เป็นคนฉลาดทุกอย่างก็จะเป็นสีฟ้าหมดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเข็มกลัดที่ใช้สำหรับในเครื่องแบบนักเรียนอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะเฮดเกอร์อันนี้ก็เหมือนเป็นหัวหน้าเหรอหัวหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยหัวหน้านักเรียนเป็นหัวหน้าห้องไม่ใช่ค่ะนี่เฮดเกอร์คือทั้งโรงเรียนทั้งโรงเรียนเลยแต่จริงๆ feeling ตรงนี้มันจะเหมือนกับพวกเสื้อผ้าของนักเรียนโรงเรียนประจำอังกฤษค่ะ อันนี้สีเขียว Slytherin อันนั้นเป็นนก Raven นกอีกา อันนี้เป็นงูค่ะ Slytherin เพราะว่าคนที่สร้างบ้านเนี้ยพูดภาษา Hazel tongue ได้ พูดกับงูรู้เรื่อง อันนี้900กว่า เป็นชุดนอนมันยาวมากมันใหญ่ปะไซส์มันใหญ่มันยาวมากเลยไม่น่าจะใช่ชุดนอนมัน2-3 XL 2 ใหญ่เกิน Slytherin เนี่ยเห็นแบบนี้นึกถึงแบบยูนิฟอร์มที่อังกฤษเลยเพราะว่าตอนเด็กๆจะใส่แบบนี้เขาจะเรียกเป็น fleece jacket ข้างในเป็นขนสัตว์ข้างนอกก็จะกันน้ำได้นิดนึงใส่หน้าหนาวก็น่ารักนะแต่ไม่เหมาะกับบ้านเราเลยสวยดีฮะตัวนี้จะมีเป็นลายงูด้วยอันนี้น่าจะเป็นฮูดดี้หรือเปล่าใช่ค่ะอ๋อเป็นซิปเขามีความรู้สึกว่า Slytherin มันจะลายแบบ Versace Harley Davidson หน่อยๆนะจะแบบงูๆอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยพอเข้ามาอยู่ในนี้เหมือนแบบอยู่ในโลกแบบของ Harry Potter จริงๆอ่ะได้รู้ได้เห็นทุกอย่างมากเลยอันนี้ชอบเราชอบธง Slytherin ทำไมคะทุกคนอ่ะจะไม่ค่อยชอบบ้าน Slytherin เพราะมันเป็นบ้านตัวร้ายแต่เราชอบทำไมมันสีเดียวกับบ้านเราตอนที่เราเรียนบ้านเราชื่อดิกบี้เป็นสีเขียวอันนี้เป็นแมกเนตติดตู้เย็น Oh my god that's Hedwig นกคู่ของ Harry Potter 600 บาท Harry Potter อยู่บ้านสีแดง Gryffindor แต่ไม่รู้ทำไมน้องมาอยู่นี่เห็นไหมน้องทุกคนเขาจะรู้เรื่องราวหมดแบบ Draco Malfoy อยู่บ้านนี้ Bellatrix อยู่บ้านนี้นะคะ Snape ก็อยู่บ้านนี้รู้หมดทุกอย่างนี่สมุดหลากสีเลยมันเป็นเหมือนกับสมุดโน้ตบุ๊กอันนี้600 บาทถามว่าแพงไหมแพงค่ะแต่ของ Harry Potter เนาะ
ากชอบมากเลยอ่ะ จะเจอสีแดง กริฟฟินดอร์อันเนี้ยใครๆก็ชอบ เพราะว่าเป็นบ้านของแฮร์รี่พอตเตอร์บ้านของเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์บ้านของโรนัลอันนี้สวยนะ ข้างหลังเป็นกริฟฟินดอร์เป็นเสื้อกีฬาค่ะ คือมันแปลกมากเลยอ่ะ ที่นี่เขาเรียกเสื้อแบบนี้ว่าเจอร์ซี่ใช่ไหมคะ ทำไม ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าตอนที่เรียนอ่ะ เขาเรียกว่าจัมเปอร์งงเหมือนกัน นี่ไง เสื้อแบบเบสบอลกริฟฟินดอร์ เพศนี้ กริฟฟินดอร์มันแปลว่ากริฟฟินสีทอง OR เป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าทองคำนี่ไงโอ้ยสวยอยากได้อ่ะ That's how much it cost 30-900 จะมีไซส์เล็กไหมอ่ะ ไหลมันตกไม้แขวนมันตัว ใช่พอแชร์ ขอบไหลสังเกตขอบไหลมันตก ใช่ค่ะ ว้าว นี่คือเสื้อแฮร์รี่พอตเตอร์ 07เนี่ย ใช่อ๋อถ้าใครอยากเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เวลาเล่นควิดดิชก็จะใส่ตัวนี้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์โอ้ยเสียดายอยากได้แต่มีแต่ไซส์แบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่เราซื้อ 2 อันนี้ไปตีกัน ทำไมตัวนี้ บ้านเขาไม่ถูกกันไง บ้านสลิธีรินบ้านกริฟฟินดอร์ ตื่นเต้นน่ะ เนี่ยข้างบนมีสิงโตด้วยเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาพยายามจะเล่าเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งหมดใน 7 เล่มอะให้อยู่ในห้องเดียว แล้ว เหมือนกริฟฟินดอร์อะขึ้นชื่อเรื่องของความกล้าหาญสัญลักษณ์เป็นสิงโต เก่งเรื่องกีฬาทำอะไรกล้าบ้าบิ่นไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปเรเวนคลอว์สีน้ำเงินอย่างเงี้ยจะเป็นคนแบบฉลาดปราดเปรื่องทำงานทำการดีถ้าฮัฟเฟิลพัฟก็จะเป็นคนแบบไม่คิดอะไรมากรักเพื่อนซื่อสัตย์ทำไปอดทนอย่างเงี้ยสลิธีรินก็จะเจ้าเล่ห์นิดๆฉลาดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนแบบคาแรคเตอร์ของแต่ละบ้านถ้าใครเคยอ่านอะคือเขาจะมีหมวดที่ให้เลือกเขาก็จะเลือกตามลักษณะตรงนั้นละค่ะ นักเรียนของเขานะ ซึ่งเอาจริงๆเหมือนตอนเราเรียนที่อังกฤษเลยอะเรามีจัมเปอร์แบบเนี้ยสีนี้เลย เรามีไทป์สีนี้ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ ใช่ แต่ไทป์เราอะเราจะไม่ทำใหม่ทุกวันนะ เราจะเหมือนดึงเข้าดึงออกอะเราไม่มีแค่โคลกแค่นั้นแหละ เพราะว่าเราไม่ใช่พ่อมดเนี่ยถ้าหนาวก็จะมีตัวนี้เจ๋งมากเลยอุ้ย นี่เรเวนคลอฉลาดสลิธีรินก็จะแบบหยิ่งๆนิดๆกริฟฟินดอร์กล้าหาญฮัฟเฟิลพัฟเป็นคนอดทนตั้งใจ แต่ที่ชอบมากคือเขาบอกว่าที่เนี่ยมีโรบหรือมีเสื้อแบบเนี้ยที่เราสามารถเอาชื่อเราอะใส่ได้ด้วย ว้าว ตอนนี้เรามีเสื้อผ้ามีอิสเซอรี่ประจำบ้านกันแล้วนะคะ ถัดไปค่ะ เราจะต้องไปซื้อไม้กายสิทธิ์สำหรับการเรียนการสอน ซึ่งตรงนี้นะคะ เขาจำลองกลิ่นอายของร้านไม้กายสิทธิ์โอลิวันเดอร์ที่เด็กฮอกวอตส์ทุกคนต้องมาซื้อ ตรงนี้ก็จะมีไม้กายสิทธิ์ของทุกคาแรคเตอร์ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ราคาเริ่มต้น 1,000 บาทเท่านั้นทุกคน แต่แฮร์รี่พอตเตอร์นิวยอร์กเนี่ยความพิเศษของเขาก็คือ เขามีไม้กายสิทธิ์ที่ขายที่นี่เท่านั้นเป็น limited edition ด้วยค่ะ ราคาก็จะเริ่มตั้งแต่พันต้นๆไปจนถึง1,000,000เลยล่ะค่ะ Can be personalized as well น่าคุยว่าจุดเด่นของร้านที่ในนิวยอร์กเลยคือทุกอย่างมัน personalize ทุกอย่างทำให้เป็นของเราได้เลย เป็นไม้ของเรา ใช่ สั่งน้ำจับได้สั่งละลวด อันเนี้ย ลายได้ เป็นไม้ของคุณแม่มัลฟอยนาซิสซาถ้าจำไม่ผิดแต่อันเนี้ยคือไม้ที่เขาบอกทรงพลังที่สุดของกรินเดวอลชอบไม้ของเบลลาทริกซ์ตัวร้าย ตัวร้ายปะ คุณพ่อของ
มาลฟอยที่เป็น Death Eater เป็นลูกน้องของโวลเดอมอร์ตเป็นลูกกระจอกโวลเดอมอร์ตเนี่ยเขาอยู่บ้านสลิธีรินก็เลยมีงู ดูเซียส มาลฟอย 110 เหรียญ นะดูดิแบบ คือเขาทำบรรยากาศออกมาให้มันน่าช็อปมากอ่ะ นี่อย่างซ้ายมือนี่ก็บอก เล่นด้วยเล่นด้วย เข้าไปครับพี่ ได้ได้ อันนี้ไม้เรา เวลาจับแล้วมันจะ ทุกคนตื่นเต้นกันมาก รักสัตว์ดูรักสัตว์เฉย a k i o จัมโบ้จอไง ๆน่าจะไปดอ ก็เอลเดอร์วอนเป็นไม้ที่จัมโบ้จอไปขโมยมาจากกรินเดวอล แต่ละคน ใช่ นี่ไง expecto patronum เนี่ยแล้วแต่ละคนก็จะมีไม้ไม่เหมือนกันแล้วเขาก็บอกว่าจะแข่งดูว่าไม้ใครแข็งแรงที่สุด ดู เขาต้องจับไม่ปล่อยหรอก จริงๆแล้วว่ามันมาทีละคนน่ะ ว้าว แล้วก็จะรู้เลยว่ามันเป็นของใครบ้างนี่ของรอนวิสนีย์ อืม เขาบอกว่าถ้าจะสลักชื่อต้องลงไปด้านล่าง อ่า The Threshold อุ้ยไม่อยากได้แค่อันเดียวแล้วอ่ะ เฮ้ย Exclusive Design Collection นี่คูซีฟยังไง Threshold นี่ หัวทรงอะไรวะ ไอตัวที่มันขับรถม้าไง เป็นม้าที่คนที่ไม่เคยเห็นคนตายจะมองไม่เห็น อันเนี้ยไม่ใช่ไม้ของคาแรคเตอร์แต่ว่าเขาทำขึ้นมา เพราะว่ามันสวยเฉพาะเลย Golden Snitch โกลเด้นสติ๊ก อันนี้เป็นของแต่ละบ้านที่ทำขึ้นมา Ravenclaw อีกา Slytherin งู อันนี้เป็นของยูเครน ตอนที่เขามีแข่งจากประเทศอื่นมันเยอะไปหมดเลยอะเราจะซื้อไม้นี้ เยอะ เป็นไม้ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ของใครครับ อันนี้ ทำไมอ่ะ ไม่คัสตอมไมซ์เหรอ ฮะอะไรนะคะ ไม่คัสตอมให้เป็น ก็ ชื่อ คัสตอมไมซ์ไง อ๋อแล้วจะเอาไม้นี้ไปคัสตอม yes รอนวีสน่าสงสารอ่ะ ไม้ของรอน เพราะว่าตอนเล่มที่ 2 ที่นั่งรถบินได้อ่ะ มันหัก หลังจากนั้นก็หักมาเรื่อยๆ แต่ชอบอย่างหนึ่งนะ มันไม่ได้เป็นไม้กองแกงนะ มันมีน้ำหนักโอ้ยดีใจได้เข้ามาแล้วรอนวีสลีย์วิงกาเดียมเลเดียวสะไม่เห็นเด้งขึ้นเลยอาคิโอก็ไม่ยอมมา อันนี้เสื่อม โอ้เสื่อมอ่ะเสื่อม ไม่หรอกเพราะเราเป็นมาร์โก้ไงยังไงมันก็ไม่ได้ผล มันเจ๋งมากเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ เนี่ยของแฮร์รี่พอตเตอร์ของ Hermione Granger แล้วรู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไร คืออะไรครับ Marauders Map ค่ะ มันเป็นแผนที่ที่แฮร์รี่พอตเตอร์ได้ตกทอดมาอีกทีหนึ่ง เวลากลางคืนจะไปไหนอ่ะ มันจะมีเหมือน GPS อะค่ะ บอกว่าตรงนี้มีใครอยู่บ้าง เหรอ ถ้าสมมติมีแบบคุณครูเดินอยู่ก็จะได้หนีถูกเนี่ย ที่เขาบอก Thief may lurk here อย่างเงี้ย มันก็จะมีผีตัวหนึ่งที่ชอบแกล้ง ก็จะหลบได้มันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์เลยทุกคน โซนต่อมานะคะก็จะเต็มไปด้วย FC ตัวน้อยๆของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะของเล่นเกมต่างๆ เยอะมาก แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือตุ๊กตาสัตว์จากหนัง Fantastic Beasts and Where to Find Them ที่คุณนิวส์การ์มันเดอร์เนี่ยเขาพาเราไปรู้จักกับสัตว์จากทั่วโลก นี่เป็นขนแฮร์รี่พอตเตอร์จะมีแบบเขาเรียกอะไรนะ เสื้อคลุมอะที่ทำให้มองไม่เห็นนะมันมาจากขนของน้องคนนี้ อันนี้ก็เลยต้องผลได้ ใช่ เนี่ยเขาจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของแบบจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่เยอะมากทุกคนวิเทคกับพีคมีอะไรอะให้ดูอ๋อ that's so cute น้องกำลัง
ลังจะนอน จำเจ้าตัวกาลอนนี้ได้มาในนิวจ้ะ อืม ที่นิวบอกว่านางจะกวน น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารัก หรืออย่างเงี้ยน่ารักมากเลย Oh, fantastic beasts and where to find them. เป็นน้องเอลฟ์นี่เป็นพวกเกมด้วยเนาะแบบเกมเป็นกระดานอ่ะ บอร์ดเกม เขาบอกว่าถ้าเปิดอ่ะ น้องจะกัด แต่ถ้าทิกโคอ่ะ น้องจะอ้าออกเองแบบจะกระตีตรงสปายตรงขอบ That is so cute มันมีลิ้นด้วยอ่ะ Aww. Handle with cat bites มันมีอะไรน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะ Oh my god Extendable ear ใช่เป็นหูฟังเป็นของเล่น มันเหมือนแบบเขาเอาพร็อพจากแฮร์รี่พอตเตอร์ในหนังทั้งแบบทุกเรื่องอะมาทำเป็นของเล่นอะ motion activated ดาบกริฟฟินดอร์จำได้ป่ะที่เราบอกว่ารัดเกล้าอ่ะเป็นของบ้านสีน้ำเงินอันเนี้ย อือฮึ เป็นของบ้านสี สีแดง yes เพราะมันมีอัมพันธ์สีแดงอยู่ที่ปลาย No we have to get them เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์แบบเวลาเขาเล่นกีฬาที่เขาอยู่บนไม้กวาดอะเขาจะใช้ลูกแบบเนี้ยเป็นลูกใหญ่โยนใส่กัน แล้วมันจะมีลูกเล็กๆ เป็น golden snitch อันเนี้ยที่ต้องจับ ถ้าจับไม่ได้เกมก็ไม่จบ ที่มันจะบินไปบินมา ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นซีเกอร์คือคนที่หา golden snitch กระเป๋าแฮชวิกน่ารักอ่ะ อันนี้1,000 กว่าบาท มันมีซีนบ้านต่างๆ แบบอย่างเงี้ยรถ อันนี้เป็นรถไฟที่พาไปโรงเรียน เป็นรถที่บินรถที่บินได้แล้วก็ทำไอเนี่ยคาถาของรอนวีสลีย์หัก Hello Crookshanks You didn't like Peter Pettigrew, do you? ถ้าอย่างเงี้ยหลายคนถ้าไม่รู้ก็จะบอกว่าเป็นแค่ตู้โทรศัพท์ใช่ไหมจริง ๆ มันเป็นทางเข้าไปสู่ Ministry of Magic หรือว่าเหมือนกับเป็นกระทรวงเวทมนต์ที่เราชอบเห็นเขาคุยกันบ่อยๆ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีโซนสินค้าที่คอลแลบกับแบรนด์ดังๆ จนกลายมาเป็นของแต่งบ้านไฟ LED Snow Globe เครื่องนอนแล้วก็กระเป๋าซึ่งใครได้เห็นนะคะ ต้องอยากได้แน่นอน แต่ทุกคนคะด้วยความที่เขาเป็นสินค้าพิเศษแล้วก็ลิมิเต็ดมากๆ ราคาเนี่ยก็จะแพงกว่าสินค้าแฮร์รี่พอตเตอร์ทั่วไปอีกค่ะ ร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่เขาเรียกฮันนี่ดูจะหันกลับไปจะเจอกบช็อกโกแลตใหญ่มากตึ้งนี่ไงบัตเตอร์เบียร์ นี่คือบัตเตอร์เบียร์เหรอ ใช่ แต่มันยังไม่ได้แช่ ยังต้องซื้อกลับบ้าน มันเป็น jelly beans every flavor ค่ะ อันเนี้ยเราต้องซื้อกลับค่ะ มันมีทุกรสจริง แล้วเนี่ยเหรอ ๆ จะมีรสแบบเนี้ยไข่เน่า ถุงเท้าเน่า สับปะรดขี้มูกบูเกอร์สดินหรือว่ารสอ้วกเนี้ย อืม เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน อิวอันเนี้ยบอกว่าเป็นรสไส้เดือน ประเด็นคือแล้วคนที่คิดรสชาติเนี้ย
รู้ได้ยังไงว่ามันเป็นรสไส้เดือน That is so แล้วเอียแว็ก strange อะ นะเอียแว็กซ์ เอียแว็กเนี่ย ที่หู เคยกินเหรอ ก็เนี่ยคือกำลังงงว่าคนที่คิดรสชาติพวกเนี้ยเขาต้องรู้ไหมอะ อืม ว่าช็อกโกแลตฟรอส แบบนี้ต้อง กบช็อกโกแลตคือในแฮร์รี่พอตเตอร์น้องจะโดดได้ อืม เราว่าพอเปิดมาข้างในอ่ะมันจะมีการ์ดที่เป็นชื่อแบบเป็นอารมณ์แบบการ์ดเบสบอลนะคะ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย กบช็อกโกแลต ใช่160 แคลอรี่โอ้ย ใครเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์นะมาเนี่ยล้มละลายบอกเลยค่ะ 200 กว่าบาท พี่ท็อปบอกว่าน่ากินค่ะ เพราะว่ามันมีโชว์อยู่ข้างบนใช่ไหม ใช่ตัวโชว์มันตัวใหญ่อะแสดงว่าในกล่องอาจจะมีน้อยมั้งครับ ก็ไม่น้อยนะ อืม อันนี้เราเอา อันนี้ก็เอา Fizzing Wispy มันคือ มันเหมือนกินไปแล้วมันจะมีซ่าๆปอแปะปอแปะอะค่ะ ซ่า อ่า เอานิ้วหลบนิดนึงนิ้วมันโฟกัสเท่านี้ Everybody's favorite พยายามหันก็หันต่อโอเคอืม Fizzy Fizz มันจะซ่าๆอันนี้ก็เอา อันนี้ก็เอา อันนี้ก็เอา Exploding Bonbon อันนี้เหมือนเป็นแบบขนมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันจะแบบตุ้มมันอาจจะแบบซ่ามั้งคุณไม่รู้มีอะไรไม่เอามั้ง Peppermint Toast คางคกรสมิ้นท์คือมันจะมีหลาย ๆ อย่างที่เราคิดว่ามันน่าเกลียดเนาะแต่ว่าเวลาในโลกของพ่อมดโลกของเวทมนต์เวลาเขาเขียนเขาเขียนจนมันน่ารักได้อะค่ะ อืม พวงกุญแจอันนี้300อันนี้อยู่ในกล่องอันนี้น้องกระเด้งออกมาแล้ว เอ้า อันนี้600อันนี้450เอาวันไหนดีอ่ะน้องน่ารักหมดเลยอ่ะมันก็เยอะไปนะถ้าเอาหมดเลยอ่ะ ผมจะเอาแบบเปิดกล่องดีกว่าเป็นกล่องมันเป็น แต่มานิวยอร์กก็ไกลเนาะเอาเหอะ อืม ไหนๆก็มาแล้วอะไม่ซื้อก็ลำบากบ้านกลับมาก็ไม่ได้อ่ะค่ะคุณผู้ชม จำก็จะเคยพูดว่า one should never have enough socks ไม่เคยมีถุงเท้าพอ น่าจะจริงค่ะ เพราะพี่ท็อปก็ชอบซื้อถุงเท้าใหม่อยู่เรื่อย ครับ ๆ ว้าว Azkaban Death Eater Mask เป็นพร็อพที่ใช้ในหนังจริง จริงดิ ๆ นี่ไง2007 โอ้ยโคตรเท่เลย อันนี้น่าจะเป็นนากินี่แน่ ๆ เลยอ่ะ งูเลี้ยงของโวลด์มอร์เจ๋งมากอ่ะ โอ้ยนี่เหมือนเขามาอยู่ใต้ดินเมื่อกี้อยู่ข้างบนใช่ไหมก็จะสดใสเพราะใต้ดินก็จะเป็นความดักดาร์กอย่างเงี้ยค่ะ อืมนักโทษนะฮะ อารมณ์แบบ ฉันเคยติดคุกอยู่ อืม อย่าเข้าใกล้ เนี่ยน่ารักนะ approach with extreme caution do not attempt to use magic against him ชอบตรงที่แบบว่า approach with extreme caution นั่นแหละ เท่าที่ไปมาสินค้า merchandise ของ Harry Potter แพงที่สุดค่ะ จริงดิ จริง คือเสื้อเนี้ย30 ฮะ แต่ผ้ามันไม่ค่อยแบบไม่ได้ดีเท่าเหมือนของ Adidas ของอะไร เวรกรรม แต่ว่ามันเป็นแบบ it's Harry Potter คือหน้าของใคร ถ้าตามหนังเขาบอกว่าตัวการ์ดเนี้ยมันจะอยู่ในกบที่เรากิน อือฮึ เป็นหน้าของพ่อมดแม่มดที่มีชื่อเสียง อืม เขาไอเดียดีมากนะ คือเขาเอาทุกอย่างมาแปลเป็นพวกสินค้า merchandise souvenir ได้หมดเลย เคย เวลาอยู่โรงเรียนประจำอะมันจะมีกระเป๋าแบบนี้ เพื่อจะวางไว้สุดเตียง เอาไว้ใส่ของได้เพราะมันล็อกได้ ไม่งั้นน่ะคือแต่ละห้องที่อยู่รวมกัน6-7 คนอ่ะจะล็อกไม่ได้เลย ก็จะมีเป็นชักบ็อกซ์ที่ล็อกได้
มีขายทุกอย่างอ่ะทรงสร้อยก็มี แล้วข้างบนเนี้ยจะเป็นไฮไลท์เลย ที่เป็นนาฬิกาที่หมุนย้อนเวลาได้ และอีกโซนหนึ่งเลยนะคะทุกคนที่พิเศษมากก็คือร้านขายหนังสือโบราณตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นร้านขายเครื่องเขียนของทั้งหมดที่วางขายรวมถึงจดหมายจากโรงเรียนฮอกวอตส์ตรงนี้นะคะ เป็นผลงานของมีนาลิมาผู้ออกแบบงานสิ่งกราฟิกต่างๆ ให้กับหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะรับรองเลยว่าตำราเรียนจดหมายภาพวาดต่างๆ ตรงนี้เหมือนสุดๆ คืออันเนี้ยปกอ่ะเขาทำเป็นปกเหมือนกับปกหนังสือที่นักเรียนต้องเรียนเนี่ยฮอกวอตส์ history ต้องเรียนน่ารักปะอันเนี้ยใช่เอาสั่งอันนี้ที่มันมีจดหมายมาแล้วแบบคือส่งเท่าไหร่แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ไม่ได้สักทีหนึ่งก็เลยส่งลงมาจากปล่องไฟเลยเธอจะขายทุกอย่างไม่ได้นะ ฉันจะจนมากเลยนะน่ารักมาก นี่ไงเข็มกลัด 120 บาท หึ 120 บาท โอ้4 เหรียญ5 เหรียญ จากแกลเลอรี่นี้ มันจะเป็นพวกโซนร้านขายเครื่องเขียนอะโพสการ์ดโน้ตบุ๊กต่างๆ แล้วก็โปสเตอร์ จริงๆ ต้องบอกว่า Harry Potter เขาเป็นแฟรนไชส์ที่เขาทำงานร่วมกับหลายๆ ร้านมากเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านหนึ่ง แต่อันเนี้ยคือจุดเริ่มต้นของเขาเลย หนังสือค่ะ ไดอารี่ของหลอร์ดโวลเดอมอร์ตตอนเด็ก ซึ่งวิธีที่จะฆ่าให้ตายได้ก็คือต้องใช้แฟงหรือว่าเขี้ยวของงูบาซิลิกในการเจาะไฟก็เลยตายแล้ว จริงๆ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนี้ยก็มาจากอันนี้ไงคล้ายๆกันเห็นปะมาทำมาให้คล้ายซึ่งถ้าเพื่อนๆ อยากรู้เรื่องราวต่างๆนะคะ เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ตรงนี้ค่ะทั้งหมด7 เล่มเชิญเลยค่ะ เขาจะสอนว่าแบบใช้ไม้ยังไง ไม้ของแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นแบบนี้นี่ไม้ของรอนวีสลีย์ไม้ของเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์แต่ละคนก็เขาจะให้ดูว่าคาแรคเตอร์แต่ละคนน่ะมีไม้ยังไงบ้าง ปกติแต่อันเนี้ยเราว่าเท่เพราะว่าไม้กวาดอะสำหรับในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์มันจะเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ที่พี่ท็อปชอบอะค่ะGolden Snitch มีรายละเอียดว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง มีถ้วย คือรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับในหนังเจ๋งมาก ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่ชุดนักเรียนเท่านั้นนะคะ เขายังมีชุดกีฬาจาก Triwizard Tournament หรือว่าการแข่งขันประลองเวทไตรภาคีอีกด้วยค่ะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะก็ยังคงความเป็นฮอกวอตส์อยู่ด้วยสีของแต่ละบ้าน ชอบมากดูดิอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นดาบของ Gryffindor อันนี้คือ 6,000 กว่าค่ะอลังนะสวยงาม มีสลักชื่อด้วย ซึ่งเรามีคล้ายกัน 600 กว่าบาท กล้าเอาไปเทียบ เอาไปเทียบกับเขา มีนี่ด้วยนะ Nimbus ถ้าอยากได้ก็10,000 กว่า มีเป็นที่เหยียบ ที่เหยียบด้วยไงเห็นไหมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้จะพาเขาไปดูเครื่องแบบนักเรียนกัน ที่เขาบอกว่าจะสลักชื่อจะปักชื่อได้ด้วย แต่เราไม่อยากปัก อันนี้ก็จะเป็นเสื้อจัมเปอร์ที่เป็นธรรมเนียมทุกคริสต์มาสที่คุณแม่ของรอนเนี่ยเขาจะทำให้ทุกคนแฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่จนแบบมันเป็น tradition เป็นธรรมเนียมไปแล้วว่าต้องใส่แบบนี้นี่ไงสวยไหมอันนี้เหมือนเสื้อบอลอันนี้คือชุดนักเรียนใหญ่อย่างนี้เลย ใช่ มันต้องใส่แบบคลุมไง
เหมือน แต่เขาบอกว่า ชุดคุยอะ ใช่ชุดคุยแต่เขาบอกว่าถ้าจะปักชื่อวันนี้ไม่ทัน อืม เท่าไหร่ราคาให้นะ ทุกคนต้องอยากรู้ราคาเหมือนเราแน่ๆเลย 100 เหรียญ 3,000 กว่า โอ้ แต่มันไม่ได้เป๊ะๆนะเพราะมันต้องรวมแท็กซ์ที่อเมริกาความแปลกคือเขาจะไม่มีราคารวมแท็กซ์แล้วเขาจะเป็นราคาก่อนภาษี อืม แล้วค่อยใส่ภาษีให้เราไปคิดอีกทีหนึ่ง อืม อันนี้ก็1,000 พวกผ้าพันคอทั้งหลาย 1,300อันนี้ก็มีนะ คือมีอะไรแบบ ที่คาดผม อันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็มี อันนี้ราคา200 กว่าบาท อืม ซึ่ง200 กว่าบาท ใหญ่อะ ใช่ถามว่าราคามันแพงไหมราคามันสูงนะ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์เราว่ามันเป็นสิ่งที่ประเมินคุณค่าไม่ได้เลยอะคือแค่นี้เราว่าทุกคนยอมซื้ออะค่ะ ชอบ ใช่ไหมชอบบ้านงูล่ะ เป็นคนชอบบ้านงูมีความรู้สึกว่ากริฟฟินดอร์มันดูแบบโอเคกล้าหาญยิ่งใหญ่ แต่มันบางทีทำอะไรไม่ค่อยคิดอะค่ะบางทีต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนนิดนึงนะ อืม เป็นบ้านที่ทำอะไรไม่ค่อยคิดบ้านนี้จะคิดเยอะถ้าไม่ใช่บ้านนี้ก็เป็นบ้านสีน้ำเงินค่ะ อืม ไปค่ะไปจ่ายตังค์กัน ใส่ได้นะไม่อยากบอกเลยเสียหายเท่าไหร่ แต่ความเสียหายครั้งนี้ยังไม่จบค่ะจำเจ้าบัตเตอร์เบียร์ได้ไหมที่กูบอกว่ามันจะเป็นเครื่องดื่มแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ใครจะต้องมากินกันอ่ะ แต่เขามีขายด้วยนะ แต่มันไม่เย็น เราจะมากินเย็นๆกันตรงนี้ค่ะ ชอบเขาตกแต่งร้านน่ะ อยากให้ดูอย่างหนึ่งค่ะ ตอนเข้ามาสว่างนะคะ ตอนนี้มืดแล้ว เป็นร้านที่มีเวทมนต์จริงๆค่ะ อยู่ตั้งแต่สว่างยันมืดโดยไม่รู้ตัวเลย ในที่สุดค่ะดันจนมาถึงนิวยอร์กนะคะ เราก็ได้กินเครื่องดื่มในตำนานของแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วบัตเตอร์เบียร์แต่เด็กๆก็กินได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเบียร์มันเป็นแค่ชื่อเครื่องดื่มเฉยๆหวานมากอ่ะ อยากรู้ไหมคะบัตเตอร์เบียร์รสชาติเป็นยังไง มันมี2ส่วนเนาะไอ้ส่วนข้างบนที่เป็นฟองเบียร์ที่เขาทำให้เหมือนจริงๆมันคือวิปครีมที่ใส่คาราเมลคือกลิ่นคาราเมลมันจะชัดมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวนะ มีวานิลลานิดๆแต่คาราเมลเนี่ยกลิ่นมาแรงมากกลิ่นนำเลย แล้วก็ตัวของฟองเบียร์ข้างบนอ่ะนุ่มมาก ถ้าเป็นวิปครีมเนี่ยเราจะเรียกก็เป็นการตีครีมแบบอ่อนๆมันไม่ได้ตั้งยอดแข็งมากค่ะ อันนี้ไม่ได้ยิ้มเพราะเมานะ ยิ้มเพราะมีความสุขว่าในที่สุดก็ได้กินแล้วบัตเตอร์เบียร์เราจะแบบถ้าใครอ่านหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์หรือดูหนังอ่ะเขาจะกินกันบ่อยมากแล้วเราก็ไม่เคยรู้เป็นยังไง อยากจะลองว่าเป็นยังไงค่ะ หมดแก้ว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  เอาเป็นว่าวันนี้พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทัวร์ในโลกพ่อมดของแฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้มีความสุขมากๆหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ